ปิดท้ายข่าวค่ำวันนี้นะคะจะพาไปดูแนวทางการออกแบบโรงเรียนกำเนิดวิทย์นะคะที่เน้นสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่หลากหลายเอื้อให้เกิดจิตสาธารณะค่ะดิฉันอรการจิตวิเกียรติลาไปก่อนสวัสดีค่ะ